วัสดีครับสวัสดีสวัสครับดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแฟนบอยมาจ้าเรามารีแคปกันใน EP พิเศษของ Love of สีลมนะครับใช่แล้วจ้าก่อนหน้านี้เราไปดูกันเรียบร้อยแล้วเธอเรามีคลิปรีแอคเนาะอืมเออซึ่งในคลิปรีแอคนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าตัวซีรีส์ใน EP 11นะครับตัดมาลงเพียงแค่60%จริงๆแล้วเราสามคนดูกันเต็มคอนเทนต์นะจ๊ะใชซึ่งถ้า่ใครอยากชมคอนเทนต์เต็มก็ไปได้ทาง VTV นะจ๊ะทุกคน ถูกต้องจ้าเอออ่ะอันนี้เป็นการรีแคปเป็นการรีแคปซึ่งก่อนจะรีแคปอยากมีเงินไปซื้อสตรอเบอรี่ช่อนั้นโอ้โหก็คือมีตังค์ไปซื้อสตรอเบอรี่แต่ว่ายังไม่มีคนถือสตรอเบอรี่มาให้ถูกต้องซื้อกินเองจิ้มพริกเกลือไม่เป็นไรค่ะคือถ้าด้วยปริมาณนั้นก็น่าจะหลายกล่องอยู่เพราะฉะนั้นใช่กินก่อนค่ะเนาะจิ้มพริกเกลือได้นะจากนั้นมันไม่ติดนะเออได้ก็อยู่จริงช่วงนี้อาจจะเปรี้ยวนิดนึงอเพราะมันเลยร่อยอยู่ซีซั่นมาแล้วเออไม่เออเป็นไรก็อาจจะปลายฤดูก็อาจจะเปรี้ยวนิดอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ติดไม่ติดอย่างงี้เออแต่วันนี้ไอเราก็นึกว่าซีรีส์จะจบแบบขมซะละมันก็กล่อมแกล้มเรียกว่าจบแบบบาลานซ์ในอีเอพีนี้ อเออคือไม่พาคุณแม่ไปทานอาหารหมาหนักเกินแล้วก็ไม่ได้ว่าจะขมเกินนึกออกไหมถูกกลางกลางเกลี่ยคือมันเป็นเวเกลี่ยที่แบบเออเกลี่ยคือมันมีความที่เราเดาทางไม่ถูกเพราะมันไม่ไปทางไหนเลยอ่ะเอเออเออตอนแรกกล่าวว่าพาราไลซ์ไปแล้วด้วยซ้ำไปแบบเดินไม่ได้อ่อยู่อย่างเงี้ายแล้วคือหมอก็อะไรหัวใจหยุดเต้นไป2 นาทีกู้ชีพกลับมาฉันก็เอาล่ะเอาอ่ล่ะา อ่าตอนนั้น question ขึ้นในหัวเลยจะต้องมีอะไรกับความทรงจำไหมนะเออใช่ใช่ไหมะเอาล่ะเอาอะไรอย่างงี้ไม่มีไม่อ่มี าไม่มีไม่มี แต่สิ่งที่ชอบแต่มากเลยนะ BP ดรอปอะดรีนาให้อะดรีนาลีให้นออีนขึ้นปุ๊บนออีเออเออจากนั้นเสร็จปุ๊บมีคนมาร้องไห้ปุ๊บ BP เด้งปุ๊บปุ๊บเลยพูดโอ้ได้เลยโอ้พูดเลยมันงเลิงศเอออันนั้นคือยิ่งกว่าอะดรีนาลีนที่สุดยิ่งกว่าคือเป็นการฟื้นที่แบบเลิศเกินคือหลัเอบไปเกือบอเดือนเอออืมน้ำตาแฟนนะมันก็น้ำตาแฟนต้องเด็กมีค่าอะนะน้ำตาแฟนอืเก่ามคุณนะแฟเป็นนเก่าคุณเต้านะน้ำตาโอ้อืมโหเลิกกันไปก็เลิกเป็นแฟนเก่าแล้วคนนี้มาปฏิบัติเขาทีเดียวปื้นเลยนี่ฟื้นเลยแล้วคือยังไงฉากนั้นคือพอฟื้นเสร็จพ่อก็ให้ตำรวจมาหิ้วไปเหรอเออไม่น่าหิ้วไหมก็อาจจะแบบว่าใดๆแค่ แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าแต่ก็ยแล้วก็กลับแต่มาไม่ได้อีกชอบนะว่าคือเขาก็รักษาคำพูดนะในสิ่งที่รู้ว่าโอเคฟื้นแล้วโอเคแล้วจบแล้วเขาก็ก็ไม่มาอีกก็ไม่มาอีกอืมแต่นอกเก่งนะเหนือไปจากพวกนี้นะฉันชอบการแสดงอืมไม่มีใครแบบดรอปหายเลยอ่ะใช่ สักคนเดียวไม่มีจ้ะวันนี้คือตั้งแต่ซีนแรกเราชอบซีนบูมากเออคิวบูดีคิวบูใช่ดีตัดต่อดีบูเลิศแล้วมันดูแบบดูถีบจริงเตะจริงดีอ่ะดูอืมหนักอ่ะอืมอืมดูไม่ยั้งดีอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าตัวของพี่ไอ้อ่ะเล่นได้แบบจิตดีชอบจิตดูแอนตี้โซเชียลดีอ่ะอืม โอ้โหน่ากลัวว่ะคนแบบเนี้ยมันก็สมกับที่ซีรีส์อะใช้เขาเรียกอะไรอะพาร์ทของเส้นเรื่องของการสืบสวนสอบสวนในการดำเนินเรื่องเนาะอืมมันก็สมมุติถ้าทำออกมาแล้วพาร์ทเนี้ยมันดรอปอะมันจะดูไม่สนุกอืมลาสบอสย่องแต่พอดีแย่งอ่ะพาร์ทเนี้ยไม่เวิร์กอืมทำดีด้วยทำดีแล้วก็ไม่ได้ทิ้งพวกการค้ามนุษย์เนาะก็ยังมีอาจอืมีเหยื่ออยู่มตรงนั้นเห็นในกล้องวงจรปิดบ้างอะไรเงี้ยเออ ตุยเลยอะคำถามคือใครยิงเลเซอร์วะจริง แล้วทำไมเอยิงช้าอคุณนะส่องมาตั้งนานแล้วเออ คืออั นเนี้ยตอนแรกมันเป็น จะคิดนะ question ที่ส่องที่ไว้มันยังไม่หยุดปุ๊บ มี clarify เลยนะอืมเอเอออ เพราะปกติถ้าเราส่องอะมันน่าจะจะเห็นนะว่าคือโดยแบบหยิบปืนออกมาส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นมือสไนเปอร์ของทีมผู้กตำรวจเหรอองก็ได้ไม่เลยนะคือส่วนตัวมองว่าจริงๆอะอยากจับเป็นมากกว่าเพราะคงอยากขเอยายผลอแหละอืมต่อไปแต่ว่าอืมอืมพอยิงตำรวจแล้วก็ต้องสอยแล้วอ่ะเพราะว่าเอมันออันตรายไปแล้วถูกไหมล่ะอืมทีแรกก็คือเล็งก่อน
เออ อืมเออแต่เอาจริงๆนะถ้าส่วนตัวเจกเลยนะถ้าถามว่าฉากเนี้ยไม่จำเป็นต้องยิงถ้าสมมุติว่ามือสไนเปอร์จริงๆอ่ะอืมสามารถยิงสอยแขนข้างใดข้างหนึ่งได้เลยเพราะพอยเตอร์มันยิงได้อืคือถ้าจะเอาให้อืมมันเห็นผลนะเพราะว่าถ้าเป็นมือของมือมือสอยของตำรวจอะอืมทาร์เก็แม่นตมันไม่ใช่เฮดช็อตแต่มันอืเป็นมมันเป็นตำแหน่งสองตำแหน่งเนี้ยที่ยิงให้อืเจ็บแล้วก็ล่วง มอืมความรู้สึกเจ๋งนะเพราะว่าอย่างน้อยอะคือเรารู้อยู่แล้วผู้ต้องหาสำคัญอืมเพราะฉะนั้นต่อใช่ให้มีการยิงตำรวจก็จริงแต่ว่ามันก็ควรจะต้องใเก็บดๆบไว้นบอดี้ช็อตไม่ใช่เฮดช็อตเออแต่ว่าอืพอมพูดถึงแบบเวรกรรมที่พี่ไอ้มันก่อไว้มันสมควรก็ต้องจบแบบนี้แหละอืมพอเป็นซีรีส์เนาะมันอืมก็คือนี่แหละมันต้องจบท่านี้แหละอืมเพราะมันโหดร้ายเยี่ยมโหดเหลือเกินอ่ะอืมจริงจับอืคนไปมขังเห็นปะตอนแรกอะสารภาพเลยว่าตอนที่ฉันได้ยินเสียงคนที่เรียกร้องร้องขอความช่วยเหลืออืมฉันนึกถึงสกายฉันนึกว่าเฮ้ยสกายโดนขังอย่างนี้ปะวะสกายจริงๆแล้วชำแหละไปแล้วคนตุยอ๋อไม่ได้เป็นสกายจริงอย่างนี้อ๋ออันนั้นเขาเก็บศพไปแล้วค่ะใจเย็นค่ะชำแหละไปแล้วเผาไปแล้วกำลังแบบอาจจะขึ้นแฮปปี้กลับมาก็ได้ใจเย็นค่ะสกายเข้ากรอบไปแล้วค่ะสาวใช่ค่ะอืมจะได้ไปกรอบนะแล้วไปกรอบเลยค่ะอืมก็โอเคทีนี้พอมาฉากโรงพยาบาลบ้างมันแบบสงสารนะคือลูกยุเป็นเด็กที่ร้องไห้น่าเอ็นดูมากคเอนอะไรอก็ไม่รู้จริงร้องไห้น่าสงสารจังเลยอ่ะ จริงคือเรารู้สึกว่าลายลายการร้องไห้ของน้องมันดูไม่ซ้ำใครดีในซีรีส์เรื่องอื่นๆที่เราเคยดูนะแบบความเศร้าการร้องไห้ไม่เคยเห็นแบบนี้นี่คือเขาจะแบบเราเออเหมือนน้ำตามันจะไหลเยอะอ่ะแล้วเขาก็จะแบบแล้วปากแบบเออแบบเออเออไม่เคยเห็นวิธีเล่นแบบนี้รู้สึกว่าไม่ซ้ำดีมันไม่ซ้ำใครดีอะไรเงี้ยอืทางการมแสดงแบบดีอ่ะอืมเฮ้ยแล้วยังไงพ่อต้อมยังไงเอาไง อืมฮะคุณพิทักษ์เอาไงคะคือมันก็เป็น question ที่เราคุยกันแอบคุยกันหลังไมค์อะเนาะว่าอืมคือตอนเนี้ยแลนดิ้งเอาจริงๆส่วนตัวเจกเลยนะตัวละครหลักเรารู้แล้วมันจะแลนยังไงอืมไม่หมายแหละไอสิ่งที่หมายคือเราอยากจะรู้ว่าซีรีส์ครอบครัวอืมจะแลนคุณพ่อยังไงในจังหวะที่มันคือการค้านแบบหัวชนฝาอืคือมวันเนี้ยเราก็เห็นแวบๆแล้วแหละว่าเขาพยายามจะทำให้เห็นว่าพ่อก็จะพยายามก็มาเช็ดก็พยายามปากให้ลูกนะมาอ่าว่าเข้าใจอืมลูกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าจริงๆก็รักลูกนะเออเมื่ไม่ใช่แบอถึงจุดบเจอแต่แบบ จุดหนึ่งเขาก็แสดงออกว่าเขารักลูกของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าพอวันหนึ่งที่ลูกกลับมาแข็งแรงแล้วก็จะกลับมาแบบกึ่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะเออืมอถูกไหม แต่มันแอบยิเขาเรียกอะไรอ่ะแอบรู้สึกนิดนึงตอนที่ผู้กองบอกว่าไม่ชินอ่ะอืมทำตัวปกติเหอะเหมือนแบบเฮ้ยแต่แล้วก็ ว่าเราสัมผัสได้นะว่าพ่อกับแม่เขาทำด้วยความแบบเขาไม่ได้ฝืไม่ได้เสนแสร้งเออไม่ได้ใชไม่ได้อะไร่อ่ะก็ลูกเขาก็ดีใจเออแต่ในแต่ก็ฐานะยิ้คนเป็นมอยู่ลูกอ่ะเขื่อนๆนะอืไม่ในฐานะมคนเป็นลูกเอาจริงๆคือคนที่ถูกทรีตมาตลอดชีวิตเป็นแบบหนึ่งอ่ะแล้ววันดีคือเออดีอยู่ดีๆมาพลีสใช่ป่ะหนักๆอะมันก็แอบรู้สึกเอาเราจริงก็แอบงงนะอย่างเงี้ยเป็นเแบบมาอออยู่มาโอบมาหอมมาอะไรขนาดเออนั้นอะไรเงี้ยเราก็อะไรอย่างเงี้ยตกใจแปลกอืนะมถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพัวผ่ากันตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกตินึกออกไหมอืมมันอืมจะไม่รู้สึกอะไรที่มันแปลกประหลาดมากนักไงอืมเออแต่วันนี้เราก็เห็นการเปลี่ยนดอกไม้ผ่านพี่ส้มแล้วก็คุณแม่น่ารักก็เห็นในอ่ะน่ารัก ทีมงานอันนี้น่ารักแล้วเราน่ารักจริงแล้วคือซีรีส์ไม่ทิ้งคาแรคเตอร์ของยูเป็นๆเป็นเด็กน่ารักใครเห็นก็ต้องรักป่ะใช่เห็นไหมคือวิธีการเข้าแม่มันน่ารักดีอืม แม่ก็เลยให้อภัยได้ง่ายไม่ได้เปิดใจได้ยอมรับ ง่ายเปิดใจง่ายแป๊บขึ้นเดียวคืออคือย่างที่แม่เขาไม่อย่างได้มีกำแพงขนาดนั้นกับวายุอยู่ถูแล้วกแต่แม่ก็คือตามพ่อถูกปะล่ะแต่ว่าพอได้มาเห็นเลยแบบเนี้ยมันก็เอ็นดูเด็กมันน่าเอ็นดูเด็กคนเนี้ยอืขออนุญาตมใช้คำพูดของโรสอืมอยู่โรงพยาบาลมากูไม่เคยเห็นมันโผล่หัวเลยค่ะ
ใหญ่แล้วอันนี้โผล่เช้าโผ ชื่ออะไรวะล่เย็นน่ะอืมถูกปะล่ะ ใช่คือมันวัดเอกันได้มันอเห็นกันได้อ่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องบอกไทยพูดถูกคือผู้ใหญ่เขาก็ชอบเห็นความสม่ำเสมออืมเออก็เนี่ยดูที่เช้าทีเย็นทีเช้าทีเย็นทีไม่มีขาดไทยนี่หลายอย่างแล้วนะทำดีเอมาตลอดเลยนะไทอยเนี่ยเรื่องเนี้ยคือดูเหมือนไม่อะไรนะแต่แบบเฮ้ยวิธีการคือแม่งคือแค่นี้จริงเออก็คือความสม่ำเสมอแล้วผู้ใหญ่เขาเห็นๆเออสังเกตได้อะไรเงี้ยแล้วเนี่ยเออฝากดอกไม้ไปให้คุณแม่แค่เนี้ยแบบผู้ถูใหญ่ก็เอ็นกดูแล้วถูกคือมันไม่ได้มีมูลค่านะบางทีคือคนที่เขามีเยอะเขาไม่ได้สนใจแต่เขาต้องการความใส่ใจอืมอืมเอแล้วคืออมันดูไม่เสแสร้งอะด้วยความที่เป็นวายุคือดอกไม้ช่อรีบๆแค่นี้เองเล็กๆมันมีตังค์เนอะแค่เนี้ยมันไม่ได้มีมูลค่าเออ แบบน่าน่ารักรักอ่ะน่ารักมากดีแต่แบบนั่นแหละพ่ออะเอาไงอะนี่เออไงก็ทำก็เราก็ต้องไงให้พ่อรออาทิตย์นี่อีพีหน้าเพราะว่าเอาจริงๆคือส่วนตัวเนี่ยเราก็เดาทางไม่ออกอืมถ้าอยู่ดีๆจะ accept แบบเหวอง่ายๆก็แอบรู้สึกแบบประหลาดอ่ะคือด้วยความเป็นนายตำรวจใหญ่มันก็ต้องมีเชิงตามสไตล์อ่ะอืมเออแต่อะไรส่วนตัวอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะได้คุยกับแม่ประมาณหนึงน่าจะตอนเนี้ยคือหลังบ้านอาจจะยอมรับแล้วด้วยซ้ำหรือว่าอาจจะคุยแล้วเห็นแล้วแต่เราอาจว่ายังไงหรอยังไม่เห็นคือเพราะชีวิตลูกมันสำคัญที่สุดอะเอเขาต้องไปอตะกองแขนลูกแล้วลูกเราฟื้นอะเอออืมอืมถูกไหมมันก็บอกอะไรหลายๆอย่างแล้วว่า มันก็ต้องสักนิดเหรอวะใจคนเรามันก็ต้องอ่อนลงมั่งเหรอวะก็จริงแต่จะคุณด้วยวิพระธีไหนเท่านั้นเองแต่อืมจะแสดคือ งออกมาอย่างไรเอออันนั้นน่ะคือประเด็นที่ยังคิดอยู่แต่เพียงแต่เชื่อได้ว่าในกรณีนี้แม่ต้องเป็นผู้มีอิทธิพลหลักอืมในการทำให้ทุกอย่างมันแลนดิ้งได้สวยขึ้นอืม เพราะอยู่ดีๆพ่อจะมาแบบอะไรไปเลยอย่างเงี้ยก็ผิดวิสัยอืมคือเออคือเราอาจจะไม่ได้เห็นเบื้องหลังแหละไม่รู้ถูกเออแต่คิดว่าตอนนี้พ่อน่าจะอ่อนลงแล้วส่วนตัวนะคิดว่าเชื่อว่าอย่างนั้นเชื่อว่าอย่างนั้นเออแล้วพี่กิจก็เปิดตัวแรงนะออกจากโรงพยาบาลปุ๊บมาเลยไงเอออืมแล้วฉากสวยนะเออจากไหนเออเหมือนมาฉากที่ยุเหมือนลงมาตามบันไดมาอยู่ตรงระเบียงอะระเบียงบันไดแล้วพี่กิจอยู่ข้างล่างอะอืมนึกถึงเจ้าชายมาตามหาเจ้าหญิงใช่มันมีความอย่างนั้นอยู่ไม่อะเรื่องอะไรนะที่เชคสเปียร์ไหมหรืออะไรนะอ๋อโรที่มิโอโรมิโอจูจูเลีเลียตยตเหรอ โรมิโอแอนด์จูเลียสคือจริงมันก็จะมีความอย่างนั้นแหละแล้วก็เแต่ว่าปออกติแล้วว่าผู้ต่ำต้อยมันจะอยู่ข้างล่างใช่เออแต่อันเนี้ยยุอยู่ข้างบนแล้วพี่กิตดันอยู่ข้างล่างกันเลยบอกฉากนี้สวยจังเเลยอ่ะพี่ออ กิตอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูยอเขามาขอมนะมันคือยอมไงยอมแบใช่บมันคือยอมยุอืคือผู้ชมนะใช่สวยแล้วลูกสยกวยให้เขาถูกต้องสวยลูกทำดีมากลูกอย่าเพิ่งเลิศเลิศให้อภัยลูกอย่าเพิ่งคืนใชดีใจ่เราอ่ะให้อภัยเขาแล้วล่ะรู้รู้ แต่ต้องรอก่อนเราต้องเชิงลูกแต่เราอย่าเอเชิงเยอะออีพีหน้าพอเราประมาณต้องยอมนะเด็กหนึ่งหนูต้องยอมแล้วนะสองก็ได้ป้าไม่ต้องหนึ่งหรอกใจเย็นเออเออให้มันมีสักแอร์ไทสามม์หน่อยไม่ได้ไม่ได้สามสามนอนไม่ได้ยาวนานไปผู้ชายไปละต้องประมาณสองประมาณเบรกสองนะตอนเบรกสองหนูต้องยอมแล้วลูกถ้าเบรกเอสามนี่หนูอเม็ดละหนูเริ่มเม็ดเออเอแต่ยิ่งถ้าไปอเบรกสี่เนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนใจนะหนูลูก ใช่น่ะหนูอะไรนะหนูเมลมูฟอนนะรอมูฟอยู่มูฟออนไวเหรอ เอเอออมูฟออนไว แต่พอพูดถึงฉากเนี้ยชอบไอ้นี่เหมือนกันสัญญาของที่ผู้อืมกองสื่อมาอืม เป็นสตรอเบอรี่กับแท็กเขาเรียกอะไรอันนั้นอะจี้เหรอไม่แท็กเหรอป้ายแท็กแท็กของแท็กไอเนี่ยแท็กทหารน่ะที่มันบอกถึงทหารชื่ออชื่อกรุ๊ปเลือดเบอร์ติดต่อไอคอนแทคอะไรพวกเนี้ยอืมเป็นอืมแบดอืมอืมอันนี้มันเหมือนแบบมันเป็นสัญลักษณ์เนอะเขาเรียกอะไรอะแทนแบบอาชีพแทนใจของเขาแทนอะตัวเป็นตัวแรกเอเอาจริงๆคืออถ้าเกิดว่าเราดูหนังอเมริกันแท็กพวกนี้อ่าจะว่าอ่าทหารจะเป็นคนคล้องแล้วก็เวลา identify ได้หรืออะไรได้ก็คือตามนั้นอืมอืม แล้วเขาก็จะบอกว่าไอ้ตราเนี้ยมันเหมือนแบบมันแทนหน้าที่การงานของเขาอะที่มันทำร้ายวายุมาอืมแล้วสตรอเบอรี่มันก็เหมือนแบบ
ถ้าเรากินสตรอเบอรี่มันจะแบบช้ำง่ายเนาะใจวายุมันก็ช้ำมาจากที่เนี้ย ใจวายุไม่ได้ช้ำคันเหลวมันแล้วครับตอนนี้คือเด็กอายุเท่านี้มันผ่านมาแต่ละเรื่องเธอคือเอาจริงๆนะชอบมากเยอะมากเลยนะสำหรับชีวิตวายุเนี่ยกูเจอทุกเรื่องเลยนะเอาจริงๆคือเป็นสายตำรวจเดี๋ยวทั้งโดนเดี๋ยวโดยิงทั้งจะโดนนเดี๋ยวโดข่มนขืนโดนวางยาอีห่าโดนทุกสิ่งจริงแต่มีพิกิจปะแม่เนี่ยแม่เป็นอย่างนั้นโอ้ยแต่ทนจะดีหน่อยหลังๆแม่ดีแม่ดีเอาโอเคน้องสาเนี่ยวหลังมาแม่ฟังน้องหลังอะแม่ดีมากเลยเออนึกออแล้วก็กปะก็แบบเดี๋ยวมาโดนนู่นโดนอ๋อนี่อกหักมั่งอะไรบ้างอะไรวะโอ้คือบอกว่าชีวิตกูคือพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี้ยเหรอไม่ยังหยุดแทรกเลยโอ้เข้าทุกพระเลยโอ้ไม่หยุดเลยอ่ะ ดาวพฤหัสไม่เคยย้ายเลยวายุเนี่ยงงฮะ ไม่แต่ประเด็นคือวายุก็หาเรื่องด้วยแหละอยู่ดีๆไม่ชอบเอาหนูพาเขาห่วงแฟตัวเข้าไปในนค่ะอยู่ในที่อันตรายค่ะเขาคือห่วงเขาอยากเริ่มแรกช่วยไงจะให้มันไม่เริ่มแรกมันเด็กไม่มีตังค์อะให้มันทำไงอะที่มันยอมเป็นสายตำรวจครั้งแรกก็เพราะเพื่อนแรกกับการดูแลสิงโตไงถูกปะล่ะอืมใช่เออเด็กมันไม่มีทางเลือกอะแต่นั่นแหละสรุปคือลูกฉันเด็กดีจบใช่ลูกฉันไม่เคยผิดถูกเด็กดีเออเด็กดีเด็กดีใครว่าฉันตีหมดจริงเฮ้ยแต่อีพีนี้ก็จะมีไทยอีกหนึ่งอืมอืมที่เข้ามาแบบว่า ไม่รู้ว่าปลอบใจหรืออะไร แต่เอาเอจริงๆอนะเขามาด้วยความพอดีแมทช์บาลานซ์มากเลยนะคือมันไม่ได้แบบว่าจะหาวจนเกินแล้วอืมก็ไม่ได้แต่ชอบแบจะบนี้นะไอ้นั่นจนเกินมันกำลังพอเอดีคือมันคืออคนดึงสติอีกหนึ่งคนน่ะอืมที่มันไปอยู่บนเส้นตรงที่แบบว่ามึงดึงกระชากกลับมามึงอย่าหลุดไปอย่าลอยไปอย่าอะไรไปอย่างเงี้ยคือมันมีความแบบเพื่อนของสองฝั่งอ่ะโอเคเลยนะเพราะว่าเออืออย่างไทมยอ่ะไม่ได้ตามใจวายุมาก อืมในขณะที่โรสอะให้ทายมากกับวายุแต่โรอืมสอะจะไปดุกับกฤษใช่เออเออใช่ใช่มันคือเพื่อนสแบบนิทมักเพื่อนใครคือตีเพื่อนตัวเพื่อนใครเองเสมอเออใช่เออเออแล้ววายุก็มาเหมาดื่ม ไม่จ่าย กูไม่ได้ตังค์นะไม่กูจ่ายด้วย ทำงานฟรี ก็คือเอ็นฟรีวันนี้เออทำไมถึงเอ็นพีก็เหมาดื่มไปแล้วอ่ะก็ก็ไม่จ่ายเหมาดื่มแต่ยังไม่ไงเซ็นจ่ายตังค์ไว้ก่อน เจเขาก็ยังไม่จ่ายค่ะเงินไม่มาก็เดี๋ยวก็หักอยู่ดีป้า หักเลยหักใครก็ยังไม่มาจ่ายไงก็เงินหัต้องมากวายุก่อนถึงจะหักอ่ะได้ไงแล้วจะไปหักไหนจากวายุวายุไม่ได้มาทำงานที่นี่แล้วเออแค่ลงบินไม่เฉยเออเดี๋ยววันดีคืนดียูก็ขึ้นไปเต้น ๆนั้นยังไม่น่ะถึงไงยังไม่ถึงเวลาเออแล้วไม่รู้จะเต้นอีกหรือเปล่าด้วยใครจะรู้อืมแล้วฉันชอบเปรียบหรือตอนเปยนะจบโอ้อันเปิดโผล่นั้นเลิศจริงหน้าออกมา โฟนะอะไร ๆกูชอบอิกำลังเต้นนเนอร์มากงงอยู่กูรังเต้นเรียกอะไรเรียกดิวจบเออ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 ไทยไม่กูได้ตังค์จะเต้นแล้วเนี่ย เออแต่แต่ถืออีแล้วก็พีนี้ก็ที่ชอบอืมอืมที่ชอบอีกก็คือชอบแม่ซีนแม่อะอืมทำไมเขาเป็นคนที่เล่นแล้วแบบด้วยน้ำเสียงเขาอะมันทำให้เราแบบรู้สึกซาบซึ้งหรือแบบจะร้องไห้ตลอดเวลาแม่พูอืมดอะ แม่วายุใช่ไหมเออแม่วายุอ่ะยิ่คืองแบบว่ามาแบบมาประกคือบประหงมวายุนะโอ้โหมันเป็นบทที่เหมือนกับว่าไม่ซับซ้อนนะตัวละครเนี้ยก็คือซินว่าเซียเอาจอืมริงๆคือเพราะเราเห็นแบ็กกราวด์มาก่อนไง อืม แล้ววันหนึ่งเมื่อมัน turning point เสร็จแล้วอะความ appreciation ของพวกเรามันจะสูงกว่าปกติไงไม่คือตอนที่เขาเล่นเป็นแบบเป็นแม่ติดพนันอ่ะเขาก็เอซินเซียอไงจะเอาอ่ะเอออืมคือเป็นคนที่ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นน่ะเป็นคนที่ไม่ได้แบบต้องการอะไรพูดคิดอะไรพูดอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยพอเขาเทิร์นแล้วมาฟังก์ชันดูแลลูกแล้วอ่ะเขาก็เนี่ยอยากจะพูดกับลูกแบบเนี้ยเขาก็พูดออกอืมามห่วงแบบนี้ก็ลูพูดอลูอกมากเออสวยไม่เป็นไรอย่างเราขอย้เป็นคนอืมคือมันเป็นการปลอบที่ดูำดูเขาเรียกอะไร ธรรมดาแต่จริงใจจริงใจเอออยากปลอบอ่ะบางทีคือ
สวยอย่างเราอ่ะซึ่งแบบฮะนึกออกปะมันอืห้ามมแต่มันก็คือแต่มันมันน่ารัก ก็คือเขารู้สึกอะเขาอย่างนี้เขาคิดจะอะไรอย่างนั้นน่ะทำไมล่ะอืมอืมแต่เขาทำให้เห็นเลยนะเทียบกันสองบ้านนะอืมบ้านวายุกับบ้านพี่กิตเห็นไหมอืมโอ้แม่งอุ่นคนละโลพ่อกเลแม่ยกับแม่มาประคบประหงมเหมือนกันเลยนะแต่ว่าโดนคลิปคนละแบบอืมฝั่งนู้นจะแบบเพราะทำอะไรว่าเราเห็นอะไม่จริงแบ็คกราวด์ไงคือบ้านวายุเนี่ยถูกต้องแม่สามารถจับหน้าจะกอดลูกคือมันดูไม่เขินไม่ใชแปลก่จริงทั้งที่ทั้งที่ก่อนหน้าเออเนาะอืมกับอีกบ้านหนึ่งจะมาเริ่มจับก็รู้สึกประดักประเดิดเอออืมโดยเฉดีพาะพ่อใชอืม่คือเราก็จยังแบบริงๆมันโอ้เอาจริงเหรอหรอจะเช็ดปากลูกแบบหรอเราอือ่ามอ่ะเออเออจังหวะเช็ดกระแทกตอนปากเข้าไปเลยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยพอไม่ชินปุ๊บโอ้ถ้าฉันเป็นพ่อแม่ฉันก็น่าเกลียดนะเตือนถูกปะล่ะสิแบบเออมันก็ต้องคิดแล้วเราไม่เคยทำให้ลูกเลยนี่ว่านึเกออกปะออแล้วยังไงต่อวะนึกแบบออกไหมคงคิดแบบครั้งสุดท้ายที่ฉันได้ป้อนข้าวลูกมันคือเมื่อไหร่เนาะที่ฉันได้เดูแลเขาออคือเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแบบโหเจ็บนะคำนั้นนะถูกแล้วเฮ้ยก็ก็ไม่รู้ว่าอีพีหน้าอ่าอีพีจะหน้าแลแรงเท่าไหร่นดิ้งเออก็คงเหลือประเด็นอะไรที่ต้องเคลียร์กันบ้างแหละก็เหลือประเด็นพ่อเหลือพ่อเหลือแม่ให้เหลืออภัยความคู่รักแต่งงานที่คู่อืมมั่นงานแต่งใดๆใช่อืมไหมของฝั่งวายุเนี่ยไม่น่ามีอะไรแล้วก็แค่จะอืมเซ t เ e อร์ดาวแบบไหนหรืออืมอาจจะมีพาร์ทของการลากฟิวเจอร์ไปยังไงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอืมแต่ถ้าเกิดด้วยบทของตัวละครที่ตัวละครแวดล้อมก็จะเหลือแค่ที่บ้านแหละอย่างอื่นก็ไม่น่ามีเหลืออะไรแล้วบาร์พิกิจใช่เออแล้วก็ไปจบที่สะพานมอญไม่ใช่ หยุดค่ะ กลับไปนู่นเหรอ กลับไปสะพานมอญพี่เป๊ปบอกไม่เอาแล้วค่ะ เออเนาะก็ต้องมารอดูก็ต้องมารอดูเนาะแล้วเดี๋ยวอีพีหน้าเนาะเรากลับมาดูด้วยกันอีกแล้วกันนะคเรารับสำหรับมาส่งอีพีนี้ท้ายเรื่องพวกเรานี้กันสามคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัสวัสบสวัสดีครัดีจ้าบไปบาย